สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาแกะรอยความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่มากๆจาก Pi Network นั่นก็คือการนับถอยหลังสู่ Pi Today ปี 2026 ครับนี่ถือเป็นก้าวสำคัญสุดๆเลยและแน่นอนครับเราจะมาย่อยข้อมูลทั้งหมดนี้ให้เข้าใจง่ายและเห็นภาพไปพร้อมๆกันครับเอาล่ะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยครับ วันที่ 28 มิถุนาเนี่ยไม่ใช่แค่วันที่ธรรมดาบนปฏิทินนะครับ แต่มันคือเส้นตายที่กำลังนับถอยหลังเข้ามาทุกที ข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า นี่คือเดดไลน์ที่ 2 โปรเจกต์สำคัญจะต้องเสร็จสิ้นก่อนที่งานระดับ Big Event จะเริ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเดินหน้าไม่รอใครแล้วครับ เรามีเรื่องด่วนที่ต้องทำความเข้าใจและเตรียมพร้อมกันแล้วสำหรับโรดแมพข้อมูลที่เราจะมาดูกันในวันนี้มี 4 ประเด็นหลักครับ เริ่มจาก 1. เส้นทางสู่ Pi Today ตามด้วย 2. Campaign Vibe Coder แล้วก็ 3. การทดสอบเหรียญ SLIC และปิดท้ายด้วย 4. การเติบโตของระบบนิเวศ Pi ครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ เส้นทางสู่ Pi Today กับความสำเร็จและแรงขับเคลื่อนต่างๆ ที่เกิดขึ้น ลองมองย้อนกลับไปนิดนึงครับ ข้อมูลจากปีที่แล้วเนี่ยตอกย้ำให้เราเห็นเลยว่า Pi Today คือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีที่ทำให้เกิดความก้าวหน้าครั้งสำคัญ ปีที่แล้วเราได้เห็นการเปิดตัวการใช้งานแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับ AI รวมไปถึง Pi App Studio และการสร้างการมีส่วนร่วมใหม่ๆในระบบนิเวศ มันคือการปูรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆครับ ซึ่งนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมการพัฒนาในปีนี้ถึงถูกจับตามองและคาดหวังไว้สูงมากจริงๆ ขยับมาที่ส่วนที่ 2 กันครับ แคมเปญ Vibe Coder ซึ่งเป็นการนำเอา AI เข้าสู่โลกของ Pi หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าแล้ว Vibe Coder นี่คือใครกันล่ะ อธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ พวกเขาคือนักพัฒนาแอปพลิเคชันที่ดึงเอาพลังของแพลตฟอร์ม AI ต่างๆ มาใช้สร้างโปรโตไทป์หรือสร้างแอปที่พร้อมใช้งานจริงขึ้นมา ตอนนี้เครือข่ายกำลังมองหาคนกลุ่มนี้อยู่ครับ และเป้าหมายของแคมเปญนี้ก็คือการระดมกำลังพวกเราทุกคน เพื่อไปเชิญชวนนักสร้างสรรค์เหล่านี้ให้เข้ามาร่วมงานกัน แล้วพวกเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้ยังไงบ้างขั้นตอนตรงไปตรงมามากๆครับ เริ่มแรกเลยลองแฝงตัวเข้าไปตามชุมชนนักพัฒนาออนไลน์ต่างๆดูครับ จากนั้นก็แบ่งปันเรื่องราวและประโยชน์ของเครือข่ายด้วยความจริงใจ ชี้ทางให้นักสร้างสรรค์เหล่านั้นได้รู้จักกับ Pi App Studio และขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเป็นการคอนเฟิร์มการเข้าร่วมแคมเปญอย่าลืมส่งลิงก์โพสต์ผ่านปุ่ม Vibe Coder ในแอปขุดด้วยนะครับนี่แหละครับแผนปฏิบัติการง่ายๆในการดึงดูดนักพัฒนาหน้าใหม่และสิ่งนี้แสดงให้เห็นภาพได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับว่าทำไมนักพัฒนาแอปถึงต้องหันมามองโปรเจกต์นี้ ตัวเลขผู้ใช้งานจริงกว่า 60 ล้านคน ลองคิดดูสิครับ นี่คือฐานผู้บริโภคขนาดมหึมาที่แอคทีฟอยู่ตลอด และพร้อมจะกระโดดเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันใหม่ๆทันทีที่มีการเปิดตัว นี่คือจุดขายที่ทรงพลังและดึงดูดใจสุดๆไปเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ มันไม่ได้มีดีแค่เรื่องตัวเลขผู้ใช้งานอย่างเดียวนะ นอกเหนือจากนั้น เครือข่ายยังมีโครงสร้างพื้นฐานแบบครบวงจรเตรียมไว้ให้พร้อมเลย ซึ่งตรงนี้ช่วยนักพัฒนาประหยัดเวลาไปได้มหาศาลครับ มีทั้งระบบการชำระเงินที่บิวอินมาให้แล้ว ระบบการยืนยันตัวตน และยังรวมถึงความสามารถในการทำโฆษณาด้วย ทั้งหมดนี้คือสุดยอดเครื่องมือที่พร้อมซัพพอร์ตนักสร้างสรรค์แบบจัดเต็มครับ และแน่นอนครับ ทุกความพยายามย่อมมีรางวัลตอบแทน ข้อมูลระบุชัดเจนว่า ใครก็ตามที่ลงมือทำและเข้าร่วมในแคมเปญนี้ จะได้รับสิทธิ์ลุ้นจับรางวัลของที่ระลึกสุด Exclusive จาก Pi Network ด้วยนะครับ อย่างเช่นเสื้อแจ็คเก็ตเท่ๆ หรือเสื้อสเวตเตอร์ ถือเป็นแรงจูงใจที่จับต้องได้และน่าสนุกมากๆสำหรับการช่วยขยายศักยภาพของเครือข่ายในครั้งนี้เข้าสู่ส่วนที่ 3 ครับ เรามาดูเรื่องการทดสอบเหรียญ Slice และการสำรวจ Launchpad อย่างปลอดภัยกันบ้าง ตรงนี้อยากให้โฟกัสดีๆ นะครับ Slice เนี่ยเป็นเพียงเหรียญบนเครือข่ายทดสอบหรือที่เรียกว่า Testnet ตัวที่ 2 บน Pi Launchpad เท่านั้น มันถูกออกแบบมาเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยครับ และขอย้ำตัวหนาๆเลยว่า เหรียญนี้จะไม่มีการนำไปเปิดตัวบน Mainnet อย่างเด็ดขาด เป้าหมายที่แท้จริงของมันคือการรวบรวมข้อมูล และรับฟีดแบ็กจากชุมชน เพื่อนำไปอุดรอยรั่ว และปรับปรุง Launchpad ให้สมบูรณ์แบบที่สุด ก่อนจะมีการปล่อยเหรียญจริงในอนาคตนั่นเองครับสำหรับใครที่อยากร่วมทดสอบ กระบวนการไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ4ขั้นตอนง่ายๆตามนี้เลย 1. เริ่มจากเปิด Pi Browser แล้วเข้าไปที่แอป Launchpad
2. ลองเข้าไปตรวจสอบและลองเล่นแอปที่ชื่อ Slice of Pie ดูครับ 3. ทดลองวาง Test Pie และทำขั้นตอนการชำระเงินให้เสร็จสมบูรณ์ และ 4. หากเราเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเหรียญ Slice เป็นโบนัสด้วยครับ มันเป็นการจำลองระบบที่ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังใช้งานจริงเลยล่ะครับ และที่เจ๋งคือ ระหว่างทำขั้นตอนพวกนั้น ระบบได้ใส่ฟีเจอร์ที่เน้นความโปร่งใสเอาไว้ด้วยครับ โดยตัว Launchpad จะทำการคำนวณสิ่งที่เรียกว่า การถือครองเพื่อการเข้าถึงที่ยุติธรรม หรือการวางเดิมพายให้เราแบบอัตโนมัติเลย ก่อนที่เราจะกดยืนยันการเข้าร่วม การออกแบบกลไกแบบนี้ทำมาเพื่อช่วยให้ทุกคนเข้าใจเงื่อนไข และรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างล่วงหน้าทำให้การทดสอบนี้ปลอดภัยและไร้กังวลครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้าย ส่วนที่ 4 ครับ การเติบโตของระบบนิเวศภายในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น ดังนั้นประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ลองเปรียบเทียบภาพของทั้ง2โครงการนี้ดูสิครับแคมเปญ Vibe Coder เนี่ยมันคือการเดินหน้าบุกออกไปข้างนอกพุ่งเป้าไปที่การดึงดูดคนเก่งๆและนวัตกรรม AI จากภายนอกให้เข้ามาหาเราในขณะที่อีกฝั่งอย่าง Slice Testnet มันคือการสร้างความแข็งแกร่งจากภายในผ่านการทดสอบผลิตภัณฑ์ และรับฟังข้อเสนอแนะของพวกเรากันเอง2 สิ่งนี้ทำงานประสานกันเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมมากครับเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตแบบครอบคลุมทั้งระบบเป้าหมายปลายทางของแอคชั่นทั้งหมดนี้คืออะไรมันคือการขยายขอบเขตแอปพลิเคชันให้หลากหลายยิ่งขึ้นและทำให้ระบบมีความรัดกุมที่สุดครับสิ่งนี้จะทำให้ทุกคนมีทางเลือกในการใช้งานที่มากขึ้นได้สนับสนุน Product ที่ Work จริงๆและที่สำคัญคือได้สร้างรากฐานของประโยชน์ใช้สอยหรือ Utility ที่แท้จริงซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจหลักของการสร้างเครือข่ายที่ยั่งยืนก่อนที่เราจะไปถึงเส้นตายวันที่ 28 มิถุนายนและงานอีเวนต์ใหญ่ที่กำลังจะมาถึงก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้ครับเมื่อเครือข่ายแบบกระจายศูนย์ที่ขับเคลื่อนด้วยผู้คนนับ10 ล้านมารวมพลังกับคลื่นลูกใหม่อย่าง Void Coders ที่เชี่ยวชาญด้าน AI พวกเราคิดว่าอนาคตของการใช้ประโยชน์จาก Web3 มันจะพัฒนาและพุ่งทะยานไปได้เร็วและไกลแค่ไหนนี่คือปรากฏการณ์ที่เราต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยล่ะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามการสรุปข้อมูลของเราในวันนี้นะครับไว้พบกันใหม่ครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลยผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับหากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ่องชาแนลและแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง everything ไว้อีกช่องทางด้วยอ๋อหากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ